วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพวันนี้เอาเมนูคีโตจีนิกนะคะแบบเซ็บๆมาฝากกันนะคะกับเมนูราบวุ้นเส้นนะคะไก่สับคีโตนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยจ้าขั้นตอนแรกนะคะเราก็แช่วุ้นเส้นประมาณ1 ห่อนะคะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีหลังจากนั้นเอาไปลวกค่ะเรามาเตรียมเครื่องด้านอื่นกันต่อค่ะหั่นหอมแดงเลยจ้าหั่นในลักษณะอย่างนี้ไว้นะคะและทีนี้ไปตั้งไฟค่ะให้น้ำเดือดเอาไก่ลงไปนะคะลวกค่ะพักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะแล้วก็ทำการลวกวุ้นเส้นด้วยนะคะเรามาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปค่ะใส่น้ำปลาคีโตค่ะตามด้วยพริกป่นคีโตนะคะตามด้วยสารแทนความหวานนะคะหรืออิลิทิคอนนะคะคีโตลงไปนะคะตามด้วยมะนาวค่ะและใส่ไก่สับลงไปเลยจ้าคลุกเคล้าให้ด้วยกันนะคะหลังจากนั้นเอาวุ้นเส้นลงไปค่ะตามด้วยหอมแดงค่ะและนะคะใบสะระแหน่ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะรสตามชอบได้เลยไปจัดเสิร์ฟกันแค่นี้นะคะได้เมนูคีโตจีนิกแบบอร่อยแล้วกับเมนูราบวุ้นเส้นคีโตค่ะซึ่งเมนูนี้ทำง่ายและประหยัดเงินด้วยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ